ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับให้เดี๋ยวเล่านิดนึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างชั้น2ครับคืออย่างที่บอกบ้านเขาทำโครงมาค่อนข้างดีอย่างตัวไม้พื้นเนี่ยพื้นบันไดนี่คือเป็นของเดิมหมดเลยอ๋อนี่ของเดิมเลยใช่ใช่เราเก็บไว้แต่ว่าแค่ขัดทำสีอะไรเงี้ยคือสิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือเราแกะเอาไอ้ตัวราวไม้เดิมออกคือของเดิมมันเป็นไอ้ตัวลูกกรงไม้กลึงอ่ะที่มันแบบเป็นไม้กึ่งแบบบ้านไทยที่เราเคยเห็นกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่เข้ากันก็เอานั้นออกซึ่งก็มีการขัดทำสีใหม่ให้มันดูเรียบร้อยขึ้นอะไรเงี้ยราวกันตกใหม่ก็คือเป็นโครงเหล็กสีดำก็ดูเก๋แล้วก็มีกระจกลอนเหมือนเดิมนะเอากระจกลอนมาอินเสิร์ตเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบสะท้อนแสงด้วยแล้วก็ดึงเอาคาแรคเตอร์จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนให้มันแบบเหมือนแบบลีดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะตามไปจนถึงชั้น4เลยใช่ใช่ใช่แล้วก็พอขึ้นมาชั้น2นี่ก็คือก็จะเป็นประตูบานเดียวนี่คือมี1ห้องเลยนะชั้นนี้มีฟังก์ชันเป็นห้องอะไรยังไงบ้างไงของเดิมใช่ไหมของเดิมมันเป็นห้องนอน2ห้องทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าพอย้ายมาแล้วก็อยากจะได้ห้องนอนที่เป็นของส่วนตัวคนเดียวไปเลยเพราะว่าแขกก็จะขึ้นมาอยู่ชั้นบนก็เลยทำเป็นห้องเดียวก็เราเห็นว่าจะมีประตูเดียวเข้าไปก็จะเป็นห้องนอนมาสเตอร์เบดรูมแล้วก็มีห้องน้ำในตัวโอเคครับแล้วก็ชั้น3กับชั้น4นี่มีอะไรบ้างฮะก็ชั้น3ก็จะมีห้องนอนแขกนะเผื่ออนาคตแบบมีคนมาพักมีพ่อแม่มาพักหรือว่าอาจจะเป็นห้องนอนลูกอนาคตแล้วก็มีห้องฟิตเนสมีห้องฟิตเนสด้วยก็คือแบงค์มีออกกำลังกายอะไรยังไงบ้างปกตินิดนึงเหมือนมีโชว์ยังไม่ได้ไม่ได้ใช้งานมากนิดนึงแล้วก็ชั้น4คือเป็นพื้นที่อะไรฮะก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือปล่อยโล่งไว้ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วเผื่ออาจจะเป็นอเนกประสงค์อาจจะเป็นสตูดิโอเล็กๆเผื่อในอนาคตเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะว่าเป็นยังไงได้เลยครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้แบงค์พาเข้าไปดูในห้องนอนก่อนครับเฮ้ยโหมือจับประตูนี่เก๋มากเลยแบงค์นิดนึงเจ้าของเลือกมือจับน่ารักเมืองจีนเหมือนกันเข้ามาส่วนของห้องนอนแล้วนะฮะเฮ้ยห้องนอนนี่ให้เดี๋ยวเล่าเลยกันว่าแบ่งโซนยังไงบ้างนะคือเดิมมันเป็น2ห้องแต่ทีนี้พอมันรวมเข้าห้องเดียวกันเนี่ยมันสเปซมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วว่าห้องมาสเตอร์อยากจะอยู่โซนด้านหน้าบ้านแล้วก็มีโซนหลังบ้านเป็นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นตรงนี้มันก็เป็น transition คือเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็อยากจะมีคอนโซลสวยๆอันนึงนะฮะเอาไว้ให้แบบมิ้นท์กับแบงค์เนี่ยได้แบบวางอ็อบเจกต์วางอะไรของเขาน่ารักตรงนี้เพราะฉะนั้นนี้ transition ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบรับสายตาเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาเจอเนี่ยแล้วก็เข้ามาขวามือเป็นห้องนอนซ้ายมือเป็นห้องน้ำก็จะมีตู้บิวอิน2ฝั่งแบบนี้ที่ใส่ของส่วนตัวนะครับตู้นี่จริงๆก็คือเกือบจะตลอดแนวเลยนะอันนี้ก็น่าจะของแบงค์แหละมีแค่ประมาณสัก2ของมินเท่านี้ง่ายใช่ป่ะมินอยากมี walk in closet ก็คือ10ตู้ก็อาจจะเป็นของมินก็8เลย2ช่องของแบงค์นี่มีช่องนึงแบ่งเป็นช่องชาร์ปด้วยใช่ช่องชาร์ปด้วยแบ่งครึ่งอีกนิดแต่นี่คือเข้าใจถูกว่าหรือว่าไม่ใช่ตรงนี้ตรงนั้นจะเป็นผสมกันเครื่องซักผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าอันนี้ก็เตรียมอยู่ตรงนั้นเลยใช่อยู่ข้างในก็คือแสดงว่าซักบนชั้นนี้เลยแล้วก็อยู่ในนั้นเลยตรงนี้ใช่ใครซักเครื่องซักเราเท่าเทียมกันนี่ตอบดีโอเคแล้วก็มาถึงส่วนนี้ฮะเดี๋ยวจริงๆไอการออกแบบเนี่ยตัวเนี้ยทำไมถึงเลือกเป็นสีแบบนี้มือจับอะไรเงี้ยฮะจากข้างล่างคือเราก็อยากจะไล่โทนที่มันติดสีเขียวขึ้นมาด้วยแต่ว่าพอมันเป็นห้องส่วนตัวห้องนอนเนี่ยคือก็อยากให้บรรยากาศมันผ่อนคลายขึ้นเพราะนั้นเราก็จะคุมโทนตัวนี้ไม่เอาขาวปิ๊งก็ให้มันติดเทาๆนิดนึงซึ่งเทามันก็จริงๆมันก็เวิร์กกับสีโทนสีเขียวด้วยอะไรเงี้ยอย่างตัวท็อปเคาน์เตอร์เนี่ยก็ยังเป็นเทราโซนะแต่เป็นเทราโซที่เรียกว่าดำๆแอบติดเขียวเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็มีเกล็ดความเขียวปนอยู่แล้วก็ไอตัวนี้ก็ทางเจ้าของเขาเลือกเองก็ยิงติดสีเขียวมาอะไรอย่างเงี้ยมือจับก็ให้มันมีความทองเหลืองกุ๊กกิ๊กซึ่งส่วนใหญ่ก็โอนเนอร์ก็เป็นอินพุตมาซะเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่แต่งหน้า
ซึ่งตอนนี้สมุนเขาคลองอยู่ คลองอยู่ จองที่ จอง ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนะ ก็เป็นส่วนพักผ่อนเป็นเตียงนอนแล้ว ก็สีเขียวมันก็จะไล่มา แต่ว่าอย่างที่บอกก็บรรยากาศก็อยากจะให้มันผ่อนคลายขึ้น เพราะนั้นก็โทนมันก็จะขึมขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มีเทราโซเข้ามาตัดให้มันดูน่ารักแล้วก็ซุ้มโค้งที่เราให้มันมีคีปคาแรคเตอร์เข้ามาอะไรเงี้ยก็จะเป็นซุ้มของทีวีตรงหัวเตียงก็เหมือนกันหัวเตียงแล้วก็เป็นเอลิเมนต์กระจกลอนนะแล้วก็เป็นขอบเหล็กแล้วก็ติดโค้งๆมุมโค้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดึงคาแรคเตอร์มาโคมไฟต่างๆก็จะเห็นการเชื่อมโยงกันนะยังคงมีทองเหลืองมีตรงนี้ก็เป็นเทราโซเหมือนกันก็ถือว่าต้องไปแบบขยันเสาะหานิดนึงนะเพื่อให้มันเกิดการเชื่อมโยงของเอลิเมนต์อะไรอย่างนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทางด้านหน้าบ้านที่เราเห็นตั้งแต่ข้างนอกแล้วว่ามันมีส่วนของระเบียงแหละเราก็มันมีการทำเป็นแบบเป็นซุ้มโค้งมีจังหวะขึ้นมาตรงนี้จริงๆมันเป็นพื้นที่สวนใช่ไหมหรือว่าใช่คือที่เก่าก็เป็นระเบียงนี้แหละไปปลูกต้นไม้มันนิดๆหน่อยๆเผื่อเอาไปนั่งเล่นก็เพราะนั้นก็เราก็ยังคงเป็นระเบียงเดิมอยู่แต่ว่าก็เปลี่ยนฟินิชชิ่งแล้วก็จัดวางพวกกระถางต้นไม้ล้อมรอบเพื่อเรียกว่าสร้าง privacy ให้เจ้าของบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้นไม้ก็เดี๋ยวรอวันโตนิดนึง รอนานหน่อยแต่ก็เราก็ได้แสงธรรมชาติจากทางฝั่งหน้าบ้านเข้ามานะแล้วก็จะมีพื้นที่ของอุปกรณ์ของน้องแมวเยอะหน่อยนะก็ยึดพื้นที่นิดนึงครับเหลือพื้นที่ให้เขาหน่อยแล้วก็จากส่วนนี้ก็คือโซนด้านหลังเดี๋ยวแบงค์พาไปดูห้องน้ำกันนะได้เลยดูพื้นที่ส่วนตัวของแบงค์กับมินฮะอันนี้ส่วนตัวสุดๆเลยห้องน้ำ ห้องน้ำก็ถือว่าดีไซน์แบบว่าก็จัดจ้านเลยนะเห็นแบบการใช้วัสดุหลากหลายอันนี้เดี่ยวดีไซน์มาเป็นไงบ้างฮะคือเนื่องจากเจ้าของบ้านเขาอยากเทคชั้น2เป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวทั้งชั้นเหมือนเพนท์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็มีปีกฝั่งเนี้ยที่มันได้ห้องน้ำใหญ่เต็มๆ1ฝั่งเดิมจากที่มันเป็นห้องนอนอะไรเงี้ยนะทีนี้พอเราเปิดพื้นตรงนี้ออกเนี่ยรับแสงธรรมชาติเข้ามาเนี่ยเราค้นพบว่าเฮ้ยตรงนี้มันสวยดีใช่ไหมมีแสงมีอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ทำเป็นช่องหน้าต่างเพราะนั้นตรงนี้มันเลยเหมือนแบบเป็นไฮไลท์ที่เจ้าของบ้านเขาอยากมีบาร์ทับอะไรเงี้ยก็บาร์ทับอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้มันรับกับมุมสวนเรียกว่าเปิดมุมมองเข้าหาสวนที่มันเป็น private ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นต้นไม้อะไรด้วยใช่ก็แอบเซ็กซี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อยู่คัพเปิล2 คนก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีtexture terrazzo ที่ดึงเข้ามาที่ top counter นี่ก็เป็นโทนขึมๆดาร์กแต่นี่ก็เรียกว่าให้มันเป็นโซนพิเศษโซนไฮไลท์ก็จะมีแบบเป็นชิ้นใหญ่เข้ามาแทรกอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบเฮ้ยมันดูสเปเชียลนะอะไรอย่างเงี้ยตัวบาร์ทับอะไรนี่ก็เราก็ต้องไปลองไปนั่งไปนอนกันก็ให้เจ้าของไปเลือกอย่างที่เขาชอบมาอะไรอย่างเงี้ยพื้นมันก็จะเปลี่ยนพื้นกระเบื้องมาตรงนี้แล้วก็แบ่งโซนแห้งใช่ไหมฮะแล้วก็มีโซนที่มัน private ขึ้นที่หลบมุมข้างในก็โซนห้องส้วมแล้วก็โซนชาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะมีตัวกระเบื้องเขียวนะก็ยังคีปความเขียวดักๆหน่อยเนี่ยก็ไล่มาตัดด้วยทองเหลืองตัดด้วยทองเหลืองก็เป็น His and Her นะแล้วก็กระจกก็นี่เป็นโค้งแบบแคปซูลก็ตัดทองเหลืองเหมือนกันโคมไฟทองเหลืองก๊อกอะไรนี่แบบมันเข้ากันนะกับโทนเข้มมันตัดกันดีอะไรเงี้ยแล้วพอมาใช้ห้องน้ำตรงนี้จริงๆรู้สึกไงเราว่าทั้งแบงค์แล้วก็มิ้นอาจจะแบบโอ้โหยิ่งชอบเป็นพิเศษนะใช่เราชอบแบบทุกอย่างเป็นระเบียบเก็บเข้าเก็บให้เรียบร้อยร้านก็มีตู้เก็บไว้ให้หมดเลยนะใช่ก็ชีวิตประจำวันก็ใช้ห้องน้ำนี่อ่างอาบน้ำยังไม่เคยลองเลยไม่ได้ใช้เลยไม่เคยแตะเลยนี่คนแรกแกไปนั่งจริงไหมเนี่ยชาวเวอร์ใหญ่มากเข้าไปหน่อยแน่แต่ชาวเวอร์ก็สวยเหมือนกันนะก็ดูน่าใช้งานนะเห็นว่ามีแบบเป็นเรนชาวเวอร์ด้วยใช่ไหมใช่นิดนึงโอเคแล้วก็ผนังก็เป็นก้างปลาเหมือนกันก็เป็นแพทเทิร์นเดียวกับพื้นข้างล่างคือก็โชคดีเราเทคทั้งห
ห้องเนี่ยเป็นห้องน้ำมันเลยได้พื้นที่กว้างมันชาวเวอร์มันก็เลยใหญ่มาก เขาได้มา อาบสะใจแน่นอน เขาได้6 คน โอเคครับ เดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่า มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า นี่ เตะบอลได้หรืออะไรเนี่ย ขึ้นมาชั้น 4 แล้วโอ้ ชั้น 4 กัน เฮ้ย โล่ง เก๋เลยแบงค์ ๆนะ บอกว่าโล่งโจ้งแบบ ใช่ เก็บของนึกว่าแบบไม่มีอะไร แล้วตอนที่เดี่ยวแบบเล่าให้ฟังคุยข้อมูลกับเดี่ยวก็บอกว่าชั้น 4 ยังโล่งๆอยู่ใช่ไหม คือตอนแรกมันเป็นห้องใต้หลังคาแหละ ซึ่งคือทางมิ้นท์กับแบงก์ก็แค่แบบเก็บของไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนที่เขียนแบบทำแบบก็เราก็เซตเป็นห้องเก็บของเลยนะแล้วก็วางตู้สำหรับเก็บของอะไรเงี้ยเก็บมาวันนี้ก็เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ว่ามันกลายเป็นแกลเลอรี่เว้ยเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวของเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีก็แปลกดีเหมือนกันอะไรเงี้ยจากเดิมที่เราคาดหวังมันเป็นแค่แบบวางของอะไรของเขาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยคือจริงๆค่าแบบจ่ายแค่2 ชั้นนะคือ3-4แถมให้เขาแถมให้น้องทีมงานเราก็แบบทำตู้ออกแบบให้เรียบร้อยจริงมันก็โล่งแหละแล้วพอดีมันมีงานที่ทำมีพวกงานอาร์ตที่ซื้อเก็บไว้ก็เอามาจัดวางเผื่อโชว์จริงก็เผื่ออนาคตอาจจะเป็นแบบทำเป็นสตูเล็กๆ2 คนทำงานศิลปะอะไรเงี้ยแต่จริงเป็นทิ้งไว้โล่งๆเป็นสตูดิโอได้เลยนะใช่ทีนี้พื้นที่ชั้น 4 ขึ้นมามันก็โล่งๆเลยนะแบงค์แล้วก็ของเดิมคือมันมีกี่ห้องก็คือก็ของเดิมก็อยู่แบบนี้เลยโล่งๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ห้องใต้หลังคาก็จะแบบเปิดปล่อยทิ้งไว้เก็บของบ้างอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้ก็เป็นห้องเก็บของข้างในอะไรที่ไม่ใช้ก็มาเก็บไว้บนนี้ก่อนแล้วก็จะเห็นเอลิเมนต์ของเนี่ยเป็นบล็อกช่องลมกลมๆนี่ใช่ไหมยังอยู่คือตรงนั้นน่ะข้างนอกหลังบ้านน่ะมันก็เป็นลานตากผ้าแหละของเดิมใช่ไหมแล้วก็สภาพเดิมมันก็เป็นแบบก็เพิงหลังคาไปแล้วก็มีบานเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบดูมืดๆอ่ะก็เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าต่างอันเดิมออกแล้วก็แบงค์เขาก็ไอเดียแบงค์ก็คือเป็นอิฐช่องลมเนี่ยกลมๆเนี่ยทำมันน่ารักดีอะไรเงี้ยเอาแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะขึ้นนะแล้วก็ซึ่งอิฐเนี่ยมันก็เห็นว่าแบงค์เขาก็มาแอพพลายกับตรงนี้ด้วยเพื่อให้ห้องเก็บของข้างหลังมันก็มี ventilation ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นข้างในมันจะอับมากคือจริงของเก่ามันจะอบเลยขึ้นมาร้อนมากตรงนี้อยู่ไม่ได้ก็เลยแบบพยายามจะใส่ช่องลมให้ลมมันตีอะไรทีนี้ให้แบงค์พูดถึงนี่ของสะสมต่างๆนิดนึงนะเอาเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนี่จะเป็นสำคัญที่สุดนี่คือจากงานแต่งเลยก็จริงๆทำเป็นไลท์บอกตกแต่งในงานแล้วจริงๆแก๊ปก็ไปเป็นพิธีกรให้ก็เป็นป้ายไฟก็เลยเอามาโชว์น่าจะที่ลึกด้วยแล้วก็สวยดีนี่ออกแบบเองใช่ออกแบบเองนี่ก็เห็นว่าเป็น MB กับ B ล้อกันแล้วก็เนี่ยโครงมันก็จะดูโครงเดียวกับดีไซน์บ้านเนอะมันเข้ากับบ้านเลยว่ะโครงเดียวโครงเลยดีไซน์ทีเดียวแล้วก็ที่เหลือก็ปนกันเนอะมีงานที่มิ้นทำเนี่ยบริษัทเขาทำโปรโมทหนังอะไรเงี้ยนะมีทำซีรีส์ที่แกเป็นดารานำภาคหนึ่งแล้วก็ซีซั่น 2เนี่ยนี่ก็เป็นพอร์ตนะงานมิ้นเขาทำตอนสมัยเรียนจบมีเสียงแมวแลบเป็นที่โปรดเขาชอบขึ้นมาอยู่ข้างบนเหรอแสดงว่าเหมือนเรามาแย่งที่เขามาตามละตามใจลงไปแล้วก็ที่เหลือก็เป็นงานศิลปะเป็นงานที่แบบซื้อเก็บไว้เอามาโชว์นี่ก็ในอนาคตก็เห็นว่ามันอาจจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้นะใช่อาจจะเป็นสตูเป็นอะไรแบบเต็มที่ได้เลยครับคือเราเห็นมาครบ4ชั้นแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันห้องที่มันก็เหมือนเราพอจะยืดหยุ่นในอนาคตปรับเปลี่ยนได้นะ
มีคำถามอยากจะถามเดี่ยวเพราะว่าคือก่อนหน้านี้มีคุยกับเดี่ยวมาแล้วก็คือเดี่ยวเนี่ยทำงานต่างประเทศมาด้วย ครับ ขายของให้เพื่อนนิดนึง แล้วก็งานส่วนมากจะเป็นงานสเกลใหญ่ พอได้มาทำบ้านหลังนี้ก็เป็นงานรีโนเวทเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย คือจังหวะนั้นแบบเราเพิ่งเปิดออฟฟิศใหม่ๆเลยเฟรชมากมีพนักงานอยู่ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบ้านแบงค์เข้ามาแรกๆเลยนี่ใช่ใช่ใช่มันก็เป็นอะไรที่มันท้าทายนะคือเปลี่ยนจากสเกลใหญ่ปุ๊บมาเป็นสเกลที่แบบโฟกัสเฉพาะบุคคลอะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวหมายถึงว่าพอเห็นงบปุ๊บเดี๋ยวบอกแคนเซิลได้ไหมสเกลไม่ได้เรื่องการไม่กล้าปฏิเสธไม่กล้าปฏิเสธเอา ไม่ใช่จริงๆแล้วคือสเกลคือมีคนเป็นสาธารณะมากขึ้นคนเยอะแยะเลยแต่อันนี้คือกลายเป็นว่าโฟกัสกับเจ้าของใช่ใช่คือวิธีคิดมันจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะมันก็อาจจะมีบางส่วนที่เหมือนกันแต่ว่าเราคิดว่าอันนี้มันมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างพราวพอสมควรนะถึงแม้ว่าสไตล์หรืออะไรที่มันจะเปลี่ยนจากที่เราเคยทำจากสเกลใหญ่เป็นสเกลเล็กอะไรเงี้ยคือมันเป็นงานที่แบบมันเกิดมาพร้อมบริษัทเราเลยนะ day one ที่เราเริ่มแบบพนักงานมีอยู่แบบจิ๋วๆจนเราโตขึ้นมามันมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราแบบได้เรียนรู้ในหลายๆแง่เลยนะแบบการทำงานกับเพื่อนไหมหรือว่าอาจจะเป็นแง่ของสถาปัตยกรรมเองก็ตามอะไรเงี้ยก็คือแน่นอนพอสเกลมันเปลี่ยนไปเนี่ยการที่เราพยายามทำความเข้าใจกับโปรเจกต์นั้นเนี่ยมันจะละเอียดอ่อนมากขึ้นเนื่องจากว่ามันเป็นสเกลที่เราโฟกัสจริงๆเลยว่าผู้ใช้สอยคือใครเขามีตัวตนเป็นอะไรเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยแล้วคือมันก็โชคดีที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ให้บรีฟให้อะไรที่มันเคลียร์มันเลยคุยกันง่ายตั้งแต่ต้นเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่าตีโจทย์ออกมาได้สอดคล้องกับที่เขาต้องการง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบรีฟที่บอกว่ามันต้องเคลียร์มันต้องชัดจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเผื่อแบบคนที่ดูอยู่นะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะสื่อสารกับสถาปนิกให้มันชัดเจนขึ้นมันต้องเป็นแบบไหนแล้วถ้าเกิดมันชัดเจนไปมันจะกลายเป็นแบบมันไปกรอบการทำงานของเป็ดหรือเปล่ามันจริงๆมันก็หลากหลายนะมันแล้วแต่คนว่าจะเราเจอลูกค้าประเภทไหนอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละที่มันก็สเปซิฟิกต่างกันมีความต้องการต่างกันอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราคุยกันรู้เรื่องไหมคุยกันถูกคอหรือเปล่าเราสามารถที่จะทำงานแล้วร่วมงานกันได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งอย่างมิ้นแบงค์มาเนี่ยเขามีไอเดียที่ชัดเจนแต่เราไม่รู้สึกว่าเราโดนกรอบนะเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นคีย์โน้ตหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าคืออย่างน้อยคุณรู้ว่าจริงๆมันทำให้เราใช่มันทำให้เรารู้จักตัวตนของเจ้าของบ้านได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่เสียเวลาในการแบบค้นหาอะไรอย่างนี้มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคุยกันแล้วมันเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยแบบนั้นทีนี้ในมุมของบ้านหลังเนี้ยอย่างหนึ่งที่รู้มาคือพ่อแบงค์เป็นคนคุมงานก่อสร้างเองด้วยใช่ก็คือมาช่วยเยอะมาช่วยดูจริงๆก็คอสมันก็ลดลงมาเยอะเนาะก็อย่างที่บอกว่าบ้านในโครงสร้างเก่ามันดีแต่ว่าความเรียบร้อยความเนียบแบบความตรงความอะไรเนี้ยมันก็ไม่ตรงมาตั้งแต่ต้นเนาะก็คือความยากก็คือต้องมานั่งปรับให้ทุกอย่างมันเข้ากับหน้างานก็คือต้องดีเทลเหมือนกันต้องใช้เวลามาดูบ่อยมันก็สิ่งที่จะมาได้คือต้องขอบคุณทีมของอาป้าของแบงค์เนี่ยแล้วก็ทีมช่างที่อาป้าเป็นคนคัดสรรมาเขารู้ว่าคนนี้เขาเชื่อใจช่างคนไหนเนี่ยคืองานมันเลยรู้ล่วงได้ปัญหาอุปสรรคหน้างานเนี่ยคือต้องให้เครดิตป้าเลยคือป้าเขาอยู่หน้างานตลอดมีอะไรโทรมาถามอะไรเงี้ยคือต้องขอบคุณป้ามากที่ทำให้งานเราสำเร็จออกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วยเคลียร์ทุกอย่างเลยใช่แล้วอย่างมินเองพออยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะพอสุดท้ายมันเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนงานดีไซน์ไปแล้วแล้วเราได้เข้ามาอยู่เองเป็นยังไงบ้างก็จริงๆรู้สึกดีใจนะเพราะว่าเหมือนแบบพ่อแม่ก็รักมันมากแหละเราก็รู้สึกว่าเราก็เหมือนแบบเอาของเขามาทำให้มันดีขึ้นน่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็แบบ
เก่ามากประมาณหนึ่งอ่ะถ้าย้อนกลับไปดูรูปก็แบบโหมันแบบมันก็สุดโทรมเนอะพอได้มารีโนเวทให้ได้มารีเฟรชมันก็แบบรู้สึกแบบดีที่แบบได้เข้ามาอยู่ค่ะพอมาอยู่จริงๆแล้วฮะแล้วก็ภาพที่เห็นก็เชื่อว่ามันค่อนข้างน่าจะใกล้กับที่มิ้นท์กับแบงค์แบบตั้งใจเลยแบบ เหมือนเลย เหมือนเลยนะ เป๊ะเลย เรารู้สึกยังไงฮะในฐานะที่ก็เป็นแบบครีเอทีฟแล้วก็เป็นกราฟิกกันด้วยอะไรเงี้ยฮะแบบมีพื้นฐานชอบนะดีนก็ชอบอยู่แล้วแฮปปี้อันนี้มันต้องกลับไปอยู่ที่สุดท้ายแล้วเหมือนภาพในหัวกับทีมที่ทำด้วยกันนะเราต้องกลับไปดูว่าเราใช้ใครทำทีมที่แบบมีคุณภาพมีแบบวิชั่นเดียวกันแล้วก็มันก็เลยได้ผลลัพธ์ที่มันแบบอย่างที่อยากได้แล้วงานออกแบบตกแต่งที่มันมีเรื่องของกราฟิกมีเรื่องของงานดีไซน์เข้ามาแบบเนี้ยคิดว่ามันช่วยในแง่ของอินสปิเรชันหรือไอเดียไหมเพราะว่าทำงานในสายครีเอทีฟเนี่ยแล้วก็ช่วยนะหมายถึงว่ายิ่งช่วง work from home ก็แบบบ้านมันก็เหมือนเป็นกลายเป็นสิ่งแวดล้อมที่แบบอยู่กับเราเยอะในช่วงทำงานอะไรเงี้ยก็เหมือนช่วยอย่างแบบบ้านสว่างบ้านมีสีสันอะไรเงี้ยช่วยค่ะแล้วแบบอย่าง work from home ก็ต้องมีตติ้งนะเราเปิดกล้องมาแล้วทุกคนก็จะแบบโอ้บ้านยังกับคาเฟ่คนก็จะตื่นเต้นนิดนึงอันนี้คือมีหลายมุมให้เลือกเลยอ่ะคือไปตั้งโน้ตบุ๊กที่ไหนก็ได้คือสวยหมดคนอื่นนี่ข้างหลังอาจจะแบบแบ็คกราวด์รกๆเลยต้องเบลอๆหน่อยสุดท้ายอยากจะถามเดี๋ยวว่าในฐานะที่เป็นเป็กเนี่ยให้ความสำคัญกับอะไรเวลาที่ออกแบบงานสถาปัตยกรรมคือไม่ว่าสเกลไหนก็ตามที่เราทำมาสเกลใหญ่สเกลเล็กเนี่ยคือเจ้าของหรือยูเซอร์ผู้ที่ใช้พื้นที่นั้นสถานที่นั้นๆเนี่ยนี่คือปัจจัยหลักที่เราเรียกว่าต้องให้ความเอาใจใส่นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือสถานที่ดูว่าบริบทเดิมเป็นยังไงอาคารเดิมหรือว่าสถานที่ตั้งเป็นยังไงแล้วก็ทำความเข้าใจมันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับคือระหว่างทางเราก็อาจสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าเฮ้ยเปิดมาแล้วมันเจอศักยภาพใหม่ๆอะไรที่เราแบบมันสามารถทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็เรียนรู้ระหว่างทางที่เราศึกษาพื้นที่เดิมที่ตั้งนั้นๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็สภาพแวดล้อมเพราะนั้นก็คือผู้ใช้งานแล้วก็สถานที่ตั้งนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยสำคัญในการออกแบบแต่ว่าทุกสเกลเลยโอเคเดี๋ยวคิดว่างานหน้าน่าจะได้ไปถ่ายสเกลใหญ่ขึ้นนะใช่ไหมใช่ครับเรามีหลายสเกลผมรอคุณไปถ่ายอยู่เดี๋ยวได้ไปถ่ายแน่นอนนะฮะเดี๋ยวรอดูเลยครับ